ทีนี้เข้ามาถึงรายงาน Data ของน้องผู้ป่วยมะเร็งปอดอายุน้อยที่เราเจอน้องอายุเพียง19นะคะเป็นนักกีฬาของโรงเรียนนะแข็งแรงมากตัวสูงถีบจักรยานทุกวันวันหนึ่งเนี่ยเอ็กซเรย์ปอดที่โรงเรียนเขาตรวจร่างกายประจำปีก่อนน้องจะไปสอบเอนทรานซ์เนี่ยแล้วก็เจอจุดที่ขั้วปอดคุณหมอบอกว่าเป็นมะเร็งก็เห็นจากฟิล์มเอ็กซเรย์บอกว่าเป็นมะเร็งซึ่งก็ไม่สามารถไบออปซีสกิดชิ้นเนื้อออกมาตรวจได้เพราะมันอยู่ตรงขั้วปอดคือขั้วปอดเนี่ยเราไม่สามารถเอาชิ้นเนื้อออกมาได้นะคะเอาออกมาไม่ได้เหมือนในสมองเหมือนในตับอ่อนเนี้ยก็ต้องพึ่งเทคโนโลยีเราทีนี้บางทีเนี่ยการออกกำลังกายการแข็งแรงการดูแลสุขภาพอย่างดีมันอาจจะมีอย่างอื่นที่เรามองข้ามไปที่เราไม่ได้ดูซึ่งทำให้เราเกิดมะเร็งได้ใช่แล้วก็ขอเอา Data ของน้องสองเนี่ยเบญจพลวรรณเผือกเนี่ยมาเป็นตัวอย่างสิ่งที่เราตรวจเนี่ยเราเจอว่าน้องเกิดการติดเชื้อในจีโนมของเขาใน DNA ของเขาเชื้อที่เราเจอคือเชื้อบาซิลัสเป็นแบคทีเรียเจอในฝุ่น PM 2.5 นั่นแหละค่ะถ้าย้อนกลับไปดู Data เมื่อกี้ที่เราคุยกันเปเปอร์พวกนั้นจะเห็นว่ามี Staphylococcusบาซิลัสใน PM 2.5 ใช่แล้วเนี่ยคือกราฟของเขาทั้งหมดซึ่งในนี้มันเป็นการอ่านโดยใช้ซอฟต์แวร์อยู่กับฐานข้อมูล Human Microbiome Project แล้วการติดเชื้อเนี่ยบวกกับ P53 เนี่ยเราเจอเชื้อแค่3เชื้อเองจริงๆแล้วเราน่าจะช่วยน้องได้ถ้าเป็นเดี๋ยวนี้นะคะแต่ตอนนั้นอ่ะมันทำอะไรไม่ได้แล้วก็อย่างนึงก็คือว่าน้องกลายพันธุ์เยอะถ้ากลายพันธุ์เยอะถ้า P53 กลายพันธุ์เยอะเคมีบำบัดบางตัวใช้ไม่ได้ถ้าเรามองข้ามแบคทีเรียก่อนถ้าเรามองข้ามแบคทีเรียเราเห็น DNA น้องกลายพันธุ์เนี่ยยึกยักเต็มไปหมดเลยเนี่ยซ้อนกันกราฟซ้อนกันเนี่ยไม่สะอาดเลยเนี่ยแปลว่า P53 ของน้องกลายพันธุ์เยอะผู้ป่วยคนใดก็ตามที่มียีนนี้กลายพันธุ์เยอะเคมีบำบัดบางตัวจะใช้ไม่ได้ถ้าจะรู้ว่าเคมีบำบัดตัวไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้เนี่ยกับการที่ P53 กลายพันธุ์เนี่ยให้เข้าไปดูที่ GenBank ดูที่กลไกของการออกฤทธิ์ของยาตัวนั้นถ้าฤทธิ์ของยาตัวนั้นมันออกฤทธิ์โดยการทำลาย DNA คนป่วยที่มี P53 กลายพันธุ์เยอะๆจะใช้ไม่ได้การที่เราตรวจ P53 มันเป็นส่วนหนึ่งของการตรวจยีนเลือกยาคือจะได้บอกเขาว่าเขาจะใช้ยาบางตัวไม่ได้หรือว่าใช้เคมีบำบัดไม่ได้ถ้า P53 ของเขากลายพันธุ์เยอะเขาจะไม่สามารถตอบสนองต่อเคมีบำบัดหรือยาบางตัวจะไม่สามารถตอบสนองได้เลยใช้ไปอาจจะเหมือนหายแต่ไม่นานจะกลับมาเป็นซ้ำหรือใช้ไปเขาอาจจะไปเลยกลไกการทำงานของยาพวกนี้คือทำให้ DNA กลายพันธุ์ให้ยับเยินที่สุดเพื่อที่จะทำให้ TP53 มองเห็นแล้วกำจัดมันเลยโดย apoptosis ไม่ให้มันมีโอกาสแบ่งตัวฆ่ามันทิ้งเลยเพราะฉะนั้นก็คือถ้า P53 กลายพันธุ์ซะแล้วมันช่วยตัวเองไม่ได้ละอันนี้น้องเนี่ยก็คือจริงๆบอกคุณแม่เขาไปแล้วว่าไม่อยากให้ใช้แต่มันไม่ทันแล้วเพราะว่ามันคือน้องก็จะต้องสอบเอนทรานซ์แล้วมันเจอแล้วก็มันอยู่ที่ขั้วปอดแล้วก็ต้องใช้เคมีพอใช้เคมีปั๊บใน1 เดือนนั้นน้องก็กระจายเต็มปอดเลยกลายเป็นมะเร็งระยะไกลมากขึ้นแล้วก็เข้า ICU ทีเนี้ยถ้าเป็นตอนนี้เจอ3แบคทีเรียเนี่ยง่ายมากเลยเคลียร์แบคทีเรียแล้วก็จะหายจากการเป็นมะเร็งได้เราเจอผู้ป่วยมะเร็งเต้านมเราเรียกว่าอาม่าเนี่ยเจอแบคทีเรีย3 ตัวเหมือนกันแล้วก็อาม่าก็ยังดูดีกว่าอาจารย์อาม่าก็83-84ถ้าเราเจอเชื้ออะไรแล้วเรากำจัดมันได้มันจบสำหรับตอนนั้นเลยอันนี้เป็นตัวอย่างของผู้ป่วยมะเร็งปอดนะคะจาก3ไป4ท่านหนึ่งนะคะก็จะเห็นว่าแต่ละรูปที่เอามาเป็นรูปเล็กๆเนี่ยเพื่อให้รู้สึกได้ว่าโอ้โหมันเชื้อมันเยอะนะถ้าเริ่มป่วยเนี่ยมันจะไม่ได้เจอเชื้อเยอะอย่างเช่นน้อง2เนี่ยเจอแค่3 เชื้อแต่พอป่วยเพิ่มขึ้นร่างกายอ่อนแอลงเชื้อก็เยอะขึ้นในกรณีอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่าอาจารย์ใส่ทั้งหมดเนี่ย20 หน้าเลยที่อยู่ในมะเร็งคนที่เป็นมะเร็งระยะขั้น3ไป4จริงๆน่าจะ4แล้วค่ะคนนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าทิ้งเอาไว้เพราะถ้าทิ้งเอาไว้ในที่สุดแม้ว่าตอนท้ายเนี่ยอยากตรวจแต่มันสายไปแล้วเพราะว่าบ้านมันพังแล้วถ้าเปรียบเป็นบ้านกับปลวกบ้านมันพังไปแล้วต้องปลูกใหม่แล้วอันนี้ก็คือเราจะเริ่มประเด็นที่2นะคะว่าโควิด -19 มันอาจจะเกี่ยวข้องได้ไหมเพราะว่าคุณหมอหรือคุณตำรวจเนี่ยเป็นในช่วงโควิดพอดีนะคะอย่างเช่นคุณหมอเนี่ยก็บอกว่า2019ไปตรวจปอดแล้วยังโอเคอยู่เลยแต่พอ2022ถึงได้เจอว่าระยะลุกลามแล้วทีนี้ถามว่าทำไมเราถึงสงสัยตรงนี้ก็เพราะว่าเรามีเคสที่เราตรวจที่เราเจอสารพันธุกรรมของไวรัสก่อโควิด -19 ในผู้ป่วยหรือยังไม่ป่วยก็ตามส่วนใหญ่จะเป็นมะเร็งนะคะที่แลบเราเนี่ยประมาณ 20% นะคะว่าตรวจ10 คนต้องเจออย่างน้อย2 คนเศษที่มีซากของไวรัสโควิดก่อโควิด -19 อยู่ในจีโนมเขาเป็นซาก
วิด คือ ที่ตายแล้วเหรอคะ เป็นซาก DNA ของมันแบบที่เราเห็นในเนี้ยเป็นซาก cDNA เราเรียก cDNA เพราะมันมาจาก RNA บางคนก็เคยเป็นโควิด -19 แล้วหายแล้วบางคนก็ไม่เคยป่วยบางคนก็ใช้วัคซีนแล้วบางคนก็ไม่เคยป่วยไม่เคยวัคซีนแต่เราเจอซากพวกนั้นแล้วเราก็พบว่าเคยมีคนจีนเสนอสมมติฐานว่าไวรัสโควิด -19 เนี่ยทำให้ป่วยเสร็จแล้วถ้าคนนั้นหายป่วยแล้วเนี่ยปอดจะไม่กลับมาเหมือนเดิมและอาจจะทำให้เกิดมะเร็งปอดได้เป็นไปได้ไหมพร้อมกับเสนอไดอะแกรมว่าทำไมมันถึงทำให้เป็นมะเร็งปอดได้ก็คือเขาก็เชื่อว่าไวรัสอันเนี้ยมันก็เข้าไปเกาะอยู่ที่เช่น ACE2 ซึ่งอยู่บนเซลล์ปอดก็คือเชื้อไวรัสจะไปเกาะACE2 เซลล์ปอดเนี่ยมันก็อาจจะเข้าเซลล์ได้หลายทางที่เขาทำมาเป็นสีฟ้าสีชมพูสีเขียวเนี่ยแล้วก็ที่เรารู้จักกันดีก็คือ ACE2 สุดท้ายพอผ่านตรงนี้มาแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดมะเร็งปอดก็คือมันมีลิงก์กันอยู่มันมีลิงก์กันอยู่บางคนอาจจะบอกว่าทำไมตรวจแลบแค่นี้มันแพงแต่สิ่งที่แพงกว่านั้นคือชีวิตเราเคยมีเคสที่เป็นมะเร็งที่ตายอะค่ะพอฟังแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าติดเชื้อแน่นอนตรวจเลยเพราะไม่งั้นเนี่ยยิ่งเชื้อมันจะยิ่งแบ่งตัวมากขึ้นแล้วเราจะช่วยไม่ได้เพราะว่าเนื้อที่ไตมันจะช้ำอะเหมือนบ้านผุอะเขาก็ขอเวลาคิดจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้แล้วมันสายแล้วเขาทำเคมีไหมคะระหว่างนั้นก่อนหน้านั้นทำมาแล้วนี่ที่เราบอกว่าเพราะเราจะบอกว่าเคมีเนี่ยบางคนเนี่ยไซด์เอฟเฟกต์เนี่ยคือทำให้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเพราะเคมีผลข้างเคียงคือทำให้เม็ดเลือดขาวตกเม็ดเลือดขาวต่ำภูมิตกพอแบบนี้มันก็จะติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างเช่นถ้าเกิดภูมิเราตกเราสูดอากาศหรือว่าเราเจอเชื้อโรคที่บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นอะไรกับเราแต่ว่าพอเราภูมิตกมันก็จะแอทแทกเราได้ลักลอบเข้าไปในจีโนมเราเลยฝังลกลากอยู่ในนั้นเลยถ้าเมื่อไหร่ที่มันเข้าไปในจีโนมแล้วเข้าไป DNA เราแล้วเนี่ยถ้ามันน้อยไม่เป็นไรแต่ถ้ามันเยอะเนี่ยมันยากมากเคสนี้ก็เหมือนกันแต่ในสุดเขาก็ตรวจแล้วก็เป็นอย่างที่เรากล่าวเป็นอย่างที่เราบอกเดี๋ยวถ้าติดเชื้อมหาศาลแล้วทันไหมคะมันไม่ทันค่ะแต่เขาก็นึกว่ารู้ยิ่งไม่ตรวจก็ดีอ้าวก็เราบอกไม่ต้องตรวจแล้วแต่ทำไมเขายังจะตรวจอยู่อีกล่ะเพราะเราบอกว่าถ้ามันไกลไปแล้วเนี่ยเหมือนบ้านมันถูกปลวกกินหมดแล้วอะเราเข้าไปเจาะนิดนึงรออีกเวลาอีกแป๊บเดียวระหว่างที่เรากำลังทำแลบพอได้ผลแลบไปเนี่ยเขาก็คอลลัปส์แล้วเขาก็พังแล้วเหมือนมันทวีคูณไปเยอะมากใช่เพราะว่าเชื้อเนี่ยมันแบ่งตัวเร็วไงจาก1เป็น2จาก2เป็น4แต่เชื้อในตัวเราเนี่ยมันเป็นไปอ่านดูในบทความมันเป็นล้านอ่ะมันไม่ใช่แค่เซลล์มะเร็งแบ่งตัวได้เร็วเชื้อมันก็แบ่งตัวได้เร็วแต่ว่าที่เรากล้าออกมาทำตรงนี้เพราะว่าตอนนี้เทคโนโลยีทางจีโนมเนี่ยมันดีมากเราก็ใช้เทคโนโลยีพวกนั้นแหละเป็นเทคโนโลยีที่ได้รางวัลโนเบลทั้งนั้นอ่ะแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะเอาชิ้น DNA ที่เป็นมาร์เกอร์เนี่ยจาก1ชิ้นในหลอดทดลองเนี่ยกลายเป็นล้านชิ้นเนี่ยในหลอดทดลองโดยใช้เวลาไม่ถึง2ชั่วโมงจากเทคโนโลยีนี้แล้วก็ไปส่งไปถอดรหัสอะไรก็ว่าไปก็ลองเปรียบเทียบดูเซลล์มะเร็งเนี่ยเรามองเห็นมันจาก1ชิ้นเป็นล้านชิ้นเนี่ยภายในไม่เกิน2ชั่วโมงแต่เซลล์มะเร็งกว่ามันจะแบ่งตัวจากทุกเซลล์200กลายเป็น200ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็บอกมันเยอะละแต่มันยังแพ้เทคโนโลยีก็คือถ้าเกิดเราตรวจยิ่งเร็วเท่าไหร่เรายิ่งแอคแท็กมันได้เร็วเท่านั้นแล้วเราใช่ให้มันรู้ไปว่าเราจะเอาชนะมันไม่ได้มันก็เหมือนกับเปลี่ยนมุมมองใหม่ซึ่งคนเขายังติดอยู่ที่มุมมองเก่าเขาก็อาจจะแบบไม่เชื่อแต่ว่าเราไม่ให้ใครเชื่อเราอยู่แล้วให้ไปค้นบทความวิจัยเหมือนที่เราค้นอาจารย์พูดอะไรไปก็ไม่ต้องเชื่อหรอกไปคีย์คำพวกนี้ลงใน Google แล้วเราก็ไปค้นมาอย่างนี้เหมือนกันเราก็ไม่เชื่อใครเหมือนกัน PM 2.5 เหรอเคยมีไหมมันรายงานโอ้โหพอเห็นในจาม่านี่จะเป็นลมเลยว่ามันเกี่ยวข้องกับการตายมหาศาลเลยไม่ว่าจะเป็นหัวใจเบาหวานหลอดเลือดสมองปอดอุดตันปอดอุดกั้นเรื้อรังมะเร็งปอดแล้วก็นิวโมเนียไตป่วยเรื้อรังที่เขาบอกกันว่าฝุ่น PM 2.5 ร้ายมากนี่คือร้ายเพราะว่าแบคทีเรียข้างในมันใช่ไหมสิ่งที่อยู่กับมันอาจารย์คล้ายทำงานเนี่ยมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะจนกระทั่งถึงตอนนี้แล้วมัน40 ปีแล้วก็ทำแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยเพราะว่ารักงานนี้มากซึ่งเราก็จะมีหมอมีแพทย์มีผู้ที่ร่วมทำงานวิจัยด้วยกันวางแผนให้คุณพอถึงเวลาคุณก็จะไม่ป่วยคุณก็จะไม่ต้องติดเตียงเมื่ออายุมากขึ้นอย่างอาจารย์คล้ายเนี่ยอาจารย์คล้ายรู้ว่าตัวเองเป็นยังไงอาจารย์ก็ระวังตรงนี้เพื่อยืดอายุที่จะไม่ต้องติดเตียงยังไงเดี๋ยวเราจะมี EP ต่อไปนะคะทุกคนฝากติดตามกดแชร์แล้วก็กดไลค์นะคะเชื่อว่าวิดีโอนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับหลายๆคนมากรวมถึงคนที่เป็นโรคมะเร็งอาจจะมีประวัติครอบครัวที่เป็นโรคมะเร็งหรือว่าคนที่เฮลตี้ก็ตามเนี่ยเชื่อว่าทุกคนเนี่ยควรตรวจหมดเลยนะคะตรงนี้สำคัญมากขอแทรกนิดหนึ่งได้ค่ะ
มะเร็งเนี่ยที่เกิดจากกรรมพันธุ์เนี่ยมันมีประมาณ 5% ไม่เกิน 10%อีก90 กว่า%นั้นนะเกิดจากสิ่งแวดล้อมเช่นการติดเชื้ออย่างนี้ยเพราะฉะนั้นการไม่มีประวัติครอบครัวไม่เคยมีใครในครอบครัวเป็นเลย ก็ยังวางใจไม่ได้ แล้วก็การที่เป็นสิ่งแวดล้อมนี่แหละมันง่ายมากเลยปล่อยให้มันเลยไปจนกระทั่งเหมือนปลวกกินบ้านจนกระทั่งกลายเป็นบ้านผุหมดทั้งหลังแล้วนั่นนะก็ช่วยอะไรไม่ได้ ค่ะได้เลยค่ะก็ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเราก็มาเจอกันใหม่ใน EP หน้า